สวารูเดียสจะแรงได้ตามที่เราคาดหวังหรือเปล่าพลาดหมดเลยโอเคมีตัวโดนแต่ว่าไม่ตายก็แสดงว่าขนาดชนะทางท่ายังต้องหวังพึ่งเจาะทักษะในการเอาคาฟกาลงในดอกเดียวครับสวัสดีครับมาพบกับผมไมโครนอชแนลอีกเช่นเคยนะครับผมในเกมหลายเรนเจอร์นะครับมาครับหลังจากที่เราทำการรีวิวเรนเจอร์คู่เทพจากโคโรโบไคจูหมายเลข8ในร่างไฮเปอร์แม็กเป็นที่เรียบร้อยแล้วคราวนี้ถึงตาร่างที่สุดของมันกันบ้างครับเรื่องจากคาฟกาในร่าง9ดาวแม็กพรสวรรค์ตามศักยภาพตีบวก 2,500 แถม P100 อีกต่างหากที่ตัวเกมให้สเตตัสมาค่อนข้างสูงทำให้พลังชีวิตสูงสุดได้ถึง420 ล้านกันเลยทีเดียวโดยคาฟกานี้มีจุดเด่นทางด้านของสกิลที่2ครับที่มีสกิลใหม่อย่างสะพรึงกลัวทำให้ศัตรูเมื่อโดนสกิลนี้เข้าไปจะเดินมูนวอล์กถอยหลังกลับไปหาป้อมตัวเองนั่นเองครับเรียกได้ว่าเป็นการสตันปั่นป่วนรูปแบบใหม่นะครับผมเหมือนกับยกลอยหรือสตันดั้งเดิมเพียงแต่ว่าศัตรูจะเดินมูนวอล์กถอยหลังระหว่างนั้นจะไม่สามารถทำอะไรได้เลยครับไม่ว่าจะตีปกติออกสกิลหรือแม้แต่บัฟก็ตามแต่อีกทั้งยังมีความสามารถเปิดอันใหม่อย่างเฮือกสุดท้าย plus นะครับผมโอกาสการติดใน PVP สูงถึง 100% หรือการันตีติดนะครับผมและติดนานถึง7 วินาทีสามารถเอามาเคาน์เตอร์เจ้ามูลกับปะที่เป็นตัวเมตาเน้นตีเดเมจทางคริได้อย่างง่ายดายเลยทีเดียวและยังมีความสามารถ9ดาวให้เลือกเป็นกันอยู่เวลา5 วิที่เข้ากับเมตาในปัจจุบันสุดๆถ้าหากโดนอยู่5 วิตัวนี้ก็ยังปล่อยตัวได้แบบสบายๆแต่เรนเจอร์มันก็ใช่ว่าจะมีแต่ข้อดีครับมันก็ต้องมีข้อเสียกันบ้างครับอย่างที่1เลยคือเราจะเห็นได้เลยว่าความสามารถมันเต็มเรียบร้อยแล้วไม่มีคอมโบตัวเมตาที่คนนิยมใช้กันอย่างเพิ่มแร่ 1,000 หน่วยหรือหยุดเวลา5 วิกันนั่นเองและอีก1ข้อสำคัญเลยคือตัวมันเนี่ยโดนสถานะค่อนข้างง่ายครับไม่ว่าจะเป็นสตันกระเด็นใบนะครับหรือแม้กระทั่งพวกป่วนลำนำอะไรต่างๆนานาที่มีในปัจจุบันเนี่ยมันโดนแทบจะทุกอย่างเลยนั่นเองจึงเป็นเหมือนการบังคับไกลๆนะครับว่าพรสวรรค์ขั้นที่1นี้ถ้าปลดได้ก็ปลดเถอะครับผมเพราะว่าอย่างน้อยมันมีทำให้การโจมตีด้วยสกิลของศัตรูไร้ผล1 วิกับตัวมันเองนั่นเองนะครับส่วนเอฟเฟกต์ที่เหลืออย่างเพิ่มเกราะเลือด5 เท่าหรือวิ่งไวอีก2 เท่านี้นั้นเป็นผลพลอยได้ซะมากกว่าซึ่งที่อยากให้พรสวรรค์หลักขั้นที่1นี้มันติดนะครับผมก็ต้องผ่านเงื่อนไขอันใดอันหนึ่งไปก่อนนั่นคือเจ้าคาฟกาจะต้องถูกมูฟไปโดยยอนนะครับหรือว่าโดนเอนจินรวบเข้ามานะครับผมหรือว่าเป็นทางด้านของการส่งพวกกระโดดไปข้างหน้าหรือบัฟจากเจ้าโสมเรียกได้ว่าแอบใช้งานยากเหมือนกันซึ่งณปัจจุบันนี้เองเนี่ยก็มีเรนเจอร์ตัวหนึ่งที่ยังคงอยู่ในเมตาและคล้ายคลึงกับเจ้าคาฟกานั่นเองนั่นคือเจ้ายอฟอร์เจอร์ครับสายพลังธาตุไม้โนธาตุอาจจะแตกต่างกันนั่นเองนะครับหลายคนก็น่าจะมีคำถามสงสัยว่าพี่ระหว่างยอกับคาฟกาเนี่ยตัวไหนมันเจ๋งกว่ากันนะครับก็ต้องบอกได้เลยว่ามันมีข้อดีข้อเสียให้เราเลือกใช้งานทั้งคู่นั่นเองนะครับแต่ถามว่าเบียดกันลงได้ไหมคงจะไม่ได้แหละครับเพราะว่าเจ้ายอข้อดีของมันก็มีอยู่เหมือนกันนั่นคือคอมโบหลักหยุดเวลา5 วิที่ยังขาดไปไม่ได้จากภายในทีมของเรานั่นเองนะครับรวมกระทั่งถึงเฮือกสุดท้ายครับที่มีเหมือนกันเพียงแต่ว่าไม่ใช่เฮือกสุดท้ายแบบการันตีติด 100% เนาะมันจะมีบางจังหวะที่ไม่ติดนะทำให้แตงกวาหลุดลอดลอยไปหาแผงหลังแล้วคริหายหมู่ได้อยู่เหมือนกันเนาะหลายคนน่าจะเคยประสบพบเจออยู่เหมือนกันนั่นเองนะครับยิ่งไปกว่านั้นเนื่องจากยอเขาเป็นคอมโบหลักหยุดเวลา5 วิเขาก็เลยไม่ได้ใส่ตัวของการหยุดเวลา5 วิมาที่เข้ากับเมน่าในปัจจุบันอยู่นั่นเองนะครับผมแต่คาฟกาเขามีนั่นเองนะทำให้เจ้ายอเนี่ยสามารถโดนหยุดเวลา5 วิรัวๆจนปล่อยตัวมารับคริกับปะไม่ได้อยู่หลายครั้งนั่นเองนอกจากนี้พอสวรรค์เจ้ายอฟอร์เจอร์ยังเปล่งประสิทธิภาพได้ดีกว่าเจ้าคาฟกาอีกต่างหากนะครับเพราะว่าพรสวรรค์หลักขั้นที่1ของมันก็คือทำให้ศัตรูที่โจมตีด้วยสกิลใส่ตัวมันในระยะที่ยืนไกลกว่า5 เท่าของระยะยืนเจ้ายอนั้นเนี่ยไร้ผลได้นั่นเองนะครับโอกาสการติดสูงถึง 90% นะครับไม่จำกัดเวลาด้วยนั่นเองนะและเพิ่มเติมก็คือสำหรับพรสวรรค์ขั้นที่3เนี่ยมันจะไม่เหมือนสายพลังตัวอื่นนะครับผมเพราะว่ามันเป็นการต้านสตันนั่นเองนะครับผมทำให้โดนสตันลดน้อยลงไปครับทำให้การโดนสถานะง่ายนี้ลดน้อยลงไปด้วยเช่นเดียวกันนะครับและไม่ใช่เป็นแค่ 40% ตรงนี้เท่านั้นเนาะเพิ่มศักยภาพนี้ก็ต่างออกไปเช่นเดียวกันนะครับเราสามารถตีบวกได้เต็ม 50% เลยนะครับผมทำให้รวมกันแล้วเป็น 90% ครับโอกาสโดนสตันน้อยมากๆเลยนั่นเองนะครับซึ่งมันแตกต่างกับคาฟกาที่เป็นสายพลังปกติทั่วไปพรสวรรค์ไม่ได้ถูกปรับเปลี่ยนอะไรแม้แต่พรขั้นเดียวเลยนั่นเองนะครับผมรวมกระทั่งถึงศักยภาพช่องสุดท้ายสีเหลืองนี้เนี่ยมันก็ไม่ใช่การสตันครับแต่ว่าเป็นการกันกระเด็นตามปกติที่สายพลังทุกตัวเขามีนั่นเองนะครับและเรายังสามารถตีบวกได้แค่ 50% เท่านั้นครับเท่ากับว่ายังมีโอกาสโดนค่อนข้างที่จะเยอะอยู่เนาะจึงทำให้ภาพรวมเนี่ยการใช้งานบอกได้เลยว่าคาฟกายังเบียดยอไม่ลงนั่นเองนะครับแต่ว่าสามารถใช้ควบคู่กันได้เพราะว่าข้อเสียของยอคาฟกาก็สามารถมาแก้ไข
ตรงจุดนั้นได้ส่วนข้อเสียของคาฟกาเจ้ายอเขาก็มีข้อดีของมันในการแก้ไขของคาฟกาได้เช่นเดียวกันและก่อนจะไปทดสอบกันนะครับเราใส่เกียร์ให้จะหนักจะเต็มเหมือนเคยครับชิ้น1อาวุธชิ้นใหม่ล่าสุดประจำตัวของโฮชินะเนาะพลังชีวิตสกิลโจมตีแน่นอนลดคูลดาวน์ออปชั่น4เลือกลดคูลดาวน์ช่องกลางครับหมวกไวเซอร์สายฟ้าหลบสกิลแน่นอนลดแร่ออปชั่น4เลือกพลังชีวิตปิดท้ายด้วยสร้อยมังกรครามปีใหม่ครับหลบสกิลต้านสกิลลดแร่ออปชั่น4เลือกลดแร่เพิ่มเติมทำให้เซตัสณตอนนี้เป็นหลบ100ต้าน100ลดคูลดาวน์2จุดลดแร่3จุดบวกกับบัฟประจำเดือนช่วยลดคูลดาวน์และลดแร่เพิ่มเติมไปอีกนั่นเองครับไม่รอช้าไปลองเทสในสเตจหลักกันเลยดีกว่าว่าจะใช้งานเป็นอย่างไรกับด่านเจ้าจำบอนนก396นั่นเองให้บอนนกเดินออกมาจากป้อมสักเล็กน้อยนะครับจากนั้นปล่อยคาฟกาแร่214ออกไปก่อนเลยครับบัฟหน้าป้อมติดหัวช้าไปหน่อยแต่ว่ายังยอมรับได้อยู่จากนั้นเข้าตำแหน่งออกสกิลเลยครับผมต่อยไป1หมัดครับระยะความกว้างค่อนข้างไกลแล้วก็ดาเมจหนักมากๆครับ1ที 40% เลือดบอนนกครับเทียบเท่ากับสายว่องไวหรือสายวิพิบที่ไม่ได้ใส่อัปเกรดธาตุทำดาเมจได้สูงในระดับนั้นเลยนั่นเองนะครับผมและก็เจ้าคาฟกานี่นั้นก็จะเห็นได้ว่าขึ้นพลาดรัวๆครับถือว่าหลบได้ค่อนข้างเก่งนะครับผมค่าแฝงสูงพอสมควรเลยนะครับต่อมาเทสที่ด่าน408กันบ้างครับมาดูความแม่นยำสกิลในตัวมันกันหน่อยร่าง9ดาวแม็กจะแม่นกว่าร่างไฮเปอร์นั่นเองนะครับผมไหนดูซิประสิทธิภาพการต่อยจะเป็นอย่างไรตีปกติกันไปก่อนไม่ว่ากันตอนนี้เราวิ่งกินระยะมาเกือบครึ่งแมปนะครับถือว่าไกลอยู่คิดว่าเจ้าคาฟกาน่าจะต่อยหมัดเดียวถึงหน้าป้อมได้เลยนั่นเองครับเพราะว่ามันกว้างเกินกว่าที่เขาเขียนไว้450จุดยังไงซินี่ไงถึงหน้าป้อมจริงๆด้วยนะมันไกลได้ถึงสัก600-700จุดกันเลยทีเดียวนะกะด้วยสายตาเอานะครับหมายสัก1หมัดซิต่อยเข้าไปโอ้โหถึงหน้าป้อมอีกแล้วนะแล้วก็โดน3-4-5ตัวกันเลยทีเดียวนะครับถือว่าความแม่นใช้ได้เลยและมาปิดท้ายที่ด่าน444ครับมาเทสความถึกหน่อยว่ามันจะยืนได้นานขนาดไหนครับปล่อยคาฟกาไปเลยครับบัฟหน้าป้อมไปก่อนนะครับผมจากนั้นเข้าตำแหน่งบัฟอีก1ครั้งครับจะสังเกตเห็นได้ว่าขึ้นพลาดแบบรัวๆครับแฝงหลบสูงมากๆในตัวมันเองความถึกก็ไม่เป็น2รองใครครับโดนตีปกติโดนดาเมจสกิลเข้าไปก็ยังเฉยยังนิ่งครับเราปล่อยมาแค่ตัวเดียวดูดิยืนกันทั้งวันและเมื่อออกสกิลก็จะเห็นได้ว่ามูนวอล์กติดเยอะมากๆครับผมเต็มหัวศัตรูเลยนั่นเองครับก่อนนี้ที่เราไม่เห็นเพราะว่าตัวศัตรูนั้นค่อนข้างเปราะบางแต่ด่านนี้ถึกเป็นพิเศษก็เลยยังไม่ตายครับยังได้เห็นการสะพรึงกลัวอยู่นั่นเองเนาะเป็นการสตาร์ทปั่นป่วนในรูปแบบหนึ่งที่ดีมากๆครับผมศัตรูได้แค่เดินถอยหลังไม่สามารถทำอะไรได้เลยนั่นเองเราปล่อยมาเพิ่มอีก1ตัวก็ยังยิงกันทั้งวันครับขึ้นพลาดรัวๆโดนตีคริตีปกติก็ยังเฉยนะครับผมนี่ขนาดไม่มีบัฟฮิวเลือดนะเนี่ยมีแค่บัฟเกราะเลือดก็ยาวๆไปเหมือนกันนั่นเองครับผมจากนั้นลองจำมา PVP 1 ต่อ 1ดูครับคู่แรกขอเจอเจ้าจินซีไหวพริบธาตุไฟกันก่อนเลยนะครับใส่โดนแน่นอนใส่อัปเกรดธาตุใส่เจาะทักษะนั่นเองนะครับผมคาฟกาเป็นสายพลังท่าน้ำชนะทางท่าเจ้าจินซีคิดว่าน่าจะยืนได้ยาวๆถ้าไม่โดนรอบสังหารหายหมดซะก่อนนั่นเองนะครับผมเพราะว่าขนาดในร่างไฮเปอร์แม็กถ้าสังเกตดีๆเนี่ยจะเห็นได้เลยว่าจินซีต่อยหมัดเดียวไม่ตายต้อง2หมัดนะครับต้องพึ่งลดต้านหน่อยนั่นเองนะครับผมถือว่ามันถึงในระดับนั้นเลยนั่นเองครับและจังหวะนี้ต่อยกันรัวๆครับขึ้นดาวเต็มหัวแต่ไม่รู้ว่าเครื่องสุดท้ายติดหรือเปล่าเพราะว่าดาวมันสามารถทับได้แต่คิดว่าน่าจะไม่ตายนะเพราะว่าอันนี้มีรอบสังหารด้วยครับดูค่อนข้างยากนิดนึงนะครับผมน่าจะหมัดเดียวรอดอยู่นั่นเองครับสบายๆเพราะว่าไฮเปอร์มันยังรอดเลยก้าวเราก็ต้องมากกว่า1หมัดอย่างแน่นอนนี่ครับอาจจะต้องพึ่งลดใต้นิดนึงจินซีถึงจะเอาคาฟกาลงกันนั่นเองนะครับแต่ละหลังนี่เหมือนจะโดนรอบสังหารเยอะนะครับขึ้นหัวกะโหลกเต็มเลยและระหว่างที่ติดหัวกะโหลกนี้ถ้าโดนรอบสังหารเพิ่มก็สามารถตายได้เลยครับไม่ต้องรอ7วินั่นเองนะครับผมดูสิขึ้นพาดรัวๆนะเนี่ยเอาเรื่องนะครับผมคาฟกาถึกโคตรนะครับผมต่อมาจะมาเจอกับไหวพริบท่าน้ำอย่างเจ้าโซจิครับใส่ทั้งโดนแน่นอนใส่ทั้งหลบสกิลแน่นอนโนมีอัปเกรดธาตุมีเจาะทักษะคราวนี้เสมอทางท่าคิดว่าดาเมจน่าจะเข้าได้แรงมากขึ้นไม่รู้คาฟกาจะรับได้กี่ทีแต่ร่างไฮเปอร์มันรอดจากโซจิได้นานมากๆนะครับผมอันนี้ร่างกาดาวน่าจะยาวกว่านั้นอีกนะโอ้โหหลบค่อนข้างดีเลยนะเนี่ยดูเด็ดพลาดรัวๆนะครับผมแล้วก็ตายอย่างเนี่ยไม่รู้นะครับเพราะว่าติดรูปไฟบนหัวเริ่มตายให้เห็นเกิดขึ้นแล้วนะครับก็แสดงว่าอันแรกๆรูปไฟนี่ยังไม่ตายนะครับผมน่าจะต้องโดนกระทืบมากกว่า4ทีด้วยซ้ำไปนะก็น่าจะนานกว่าจินซีนะเพราะจินซีมันมีลดต้านเนาะทำให้ตีเข้าได้แรงมากกว่านั่นเอง
นะโอ้แต่ว่าแค่นี้ก็ยืนนานมากแล้วนะสำหรับในยุคปัจจุบันแบบนี้ไม่ต่างกับเจ้ายอเลยทีเดียวถัดมาเป็นไหวพริบธาตุไม้กันบ้างนะครับผมรูเดียสนะครับใส่โดนแน่นอนใส่อัปเกรดธาตุใส่เจาะทักษะมาเต็มรอบนี้คาฟก้าแพ้ทางธาตุครับแล้วเราใส่รูเดียสมีเจาะทักษะมาด้วยน่าจะแตกเลยหรือเปล่าในดอกเดียวนะครับมาลองดูสว่านรูเดียสกันดีกว่าว่ามันยังแรงในระดับไหนดอกหนึ่งเป็นไงตายเลยครับผมทีเดียวจอดโอเคใส่จอดทักษะให้ก็เห็นผลชัดเจนนะครับผมสำหรับรูเดียสนะครับแรงใช้ได้และจากนั้นผมลองเปลี่ยนเกียร์รูเดียสเล็กน้อยนะครับผมเอาจอดทักษะออกแต่ยังคงมีอัปเกรดท่าอยู่และโดนแน่นอนนั่นเองนะไหนดูสิว่าคาฟก้าเนี่ยจะตายเหมือนเดิมหรือเปล่าเวลาไม่เจอจอดทักษะแต่ยังแพ้ทางธาตุเหมือนเดิมนะเอาลองดูครับสว่านรูเดียสจะแรงได้ตามที่เราคาดหวังหรือเปล่าพลาดหมดเลยโอเคมีตัวโดนแต่ว่าไม่ตายก็แสดงว่าขนาดชนะทางธาตุยังต้องหวังพึ่งเจาะทักษะในการเอาคาฟก้าลงในดอกเดียวครับน่าจะ3ดอกได้นะครับถึงจะแตกนะครับผม2ดอกเหมือนจะไม่ใช่นะน่าจะ3นะครับลำดับถัดมาจับมาเจอกับเจ้าเอนจินที่คนนิยมใช้กันมากสุดในปัจจุบันนั่นเองนะครับผมใส่ทั้งโดนแน่นอนใส่ทั้งอัปเกรดธาตุเนาะเรายังคงแพ้ทางธาตุอยู่ดูซิว่าเจ้าเอนจินดาเมจมันแรงขนาดไหนเอาคาฟก้าลงหรือเปล่าแต่ว่าเป็นเวอร์ชั่นไม่มีเจาะทักษะนั่นเองนะมาลองดูกันดีกว่าเอนจินรวบหน่อยสิรวบไปรวมกันยังยืนเฉยสบายใจเฉิบนะครับไม่สะดุ้งสะเทือนนะโอเคก็รออีก1รอบนะผมหายน้ำแข็งกันหน่อยวิ่งออกมายังไงซิเอนจินขอรวบอีกสักทีหน่อยซิยังไงยังเฉยอยู่ครับ 2-3 ทีแล้วก็ยังนิ่งไม่ตายไม่สะดุ้งสะเทือนแสดงว่าดาเมจนี่ไม่เทียบเท่ารูเดียสนะรูเดียสนี่อย่างน้อย3ทีก็มีตายให้เห็นแล้วนั่นเองนะครับเริ่มตายให้เห็นแล้วนะเพราะว่าเมื่อกี้เหมือนจะวิ่งเร็วๆหรือเปล่าไม่แน่ใจไม่ใช่พรสวรรค์ทำงานนะครับผมขั้นที่1เนาะเพราะว่าโดนรวบจากเอนจินก็เลยวิ่งไวขึ้นนะครับไม่ได้ตายนะครับผมยังอยู่รอดปลอดภัยครบทุกตัวเลยและถ้าหากเราเปลี่ยนเอนจินมาใส่เจาะทักษะเพิ่มเติมและยังคงอัปเกรดธาตุกับโดนแน่นอนดาเมจมันจะแรงพอเอาคาฟก้าลงเหมือนรูเดียสในดอกเดียวหรือเปล่าแต่คิดว่าไม่น่านะครับน่าจะมากกว่า1ดอกเนาะแต่ว่าน่าจะลดจำนวนครั้งที่ตีเอาคาฟก้าลงได้เมื่อกี้นี้ยังไม่ตายเลยสักรอบนะแต่รอบนี้น่าจะเห็นเฮือกสุดท้ายกันบ้างละยังไงสิยังเฉยยังนิ่งตายไหมมีตายหรือยังน่าจะยังไหมไม่รู้นะครับโอเคอมตะให้ไปก่อนเนาะจะได้ไม่โดนดาเมจจากน้ำแข็งนะครับจะได้เห็นว่ามันตายจริงๆโอ้โหยังไม่สะดุ้งสะเทือนเลยโอเคเครื่องสุดท้ายเริ่มมาแล้วโดนไปเยอะอยู่เหมือนกันแต่ว่าเยอะไม่เท่าตาเมื่อสักครู่นี้ที่ไม่มีเจาะทักษะนั่นเองครับก็เห็นผลมากยิ่งขึ้นละกันเนาะเมื่อใส่เจาะทักษะเอาลงง่ายขึ้นน้อยนึงจากนั้นตามมาด้วยเรนเจอร์แสงมือกันบ้างเรื่องมาจากธาตุแสงอย่างบาวร็อกครับผมใส่โดนแน่นอนแล้วก็อัปเกรดธาตุเท่านั้นนะเมื่อวานตีแป๊บเดียวนี่คาฟก้าก็เอาลงได้อยู่เหมือนกันแต่วันนี้มันไม่ใช่ไงอัปเกรดเป็น9ดาวแม็กแล้วน่าจะหลายดอกอยู่เหมือนกันเนาะถึงจะเอาลงได้นะครับไหนดูซิโดนแล้วยังชิวๆอยู่ไหมคาฟก้าเราน่าจะสบายๆนะครับยังไม่ตายเลยสักตัวด้วยซ้ำไปนะโอ้โหเอาเรื่องไงไงโอ้โหยืนทั้งวันนะผมแบบนี้เครื่องสุดท้ายก็ไม่ขึ้นด้วยนะครับโอ้โหโดนไปกี่ดอกไม่ได้เยอะนะเนี่ยก็คงจะต้องพึ่งหวังเจาะทักษะหน่อยละครับนะที่จะเอาลงง่ายๆโอเคเริ่มเครื่องสุดท้ายให้เราเห็นแล้วนั่นเองนะครับผมโอเคจากนั้นขอส่งบอสมืดมาลงสนามกันบ้างครับใส่โดยนอนใส่อัปเกรดท่านและมีเจาะทักษะเจอร็อกไม่มีเจาะยืนกันเป็นวันรอบนี้บอสมืดมีเจาะแล้วครับผมไหนดูซิเสมอทางธาตุเวอร์ชันมีเจาะจะเป็นอย่างไรนะจะตายเร็วขึ้นหรือเปล่าโอเคขึ้นพลาดเยอะอยู่นะครับผมแล้วก็เร็วมากครับ3ทีเฮือกสุดท้ายเลยทีเดียวครับผมโอเคนะก็เห็นผลเร็วมากยิ่งขึ้นหลายเท่าตัวนะครับเวลามีเจาะทักษะเองนะถ้าเบาร็อกใส่เจาะทักษะก็น่าจะสภาพนี้ครับ3ทีน่าจะแตกเลยนั่นเองนะก็ถือว่าถึกมากแล้วรับดาเมจเจาะทักษะได้สบายๆถึง3ครั้งถ้าเป็นตัวอื่นที่แบบไม่ใช่ตัวเมตาหลักนี่คือน่าจะได้ทีเดียวบินเลยนะครับไว้พริบหมดไปแล้วตามมาด้วยสายว่องไวกันบ้างครับอย่างเจ้า Power โนธาตุไฟใส่ด้วยนอนใส่อัปเกรดธาตุใส่เจาะทักษะคาฟก้าเราเป็นธาตุน้ำนะครับชนะทางธาตุเจ้า Power นะครับรวมถึง Power เป็นสายไวดาเมจจะไม่หนักเท่าสายไหวพริบนั่นเองนะครับขนาดไหวพริบยังยิงตั้ง3ทีกว่าจะแตกนะครับอันนี้เป็นว่องไวน่าจะทุบกันนานอยู่พอสมควรนะครับทุบแล้วยังไงยังเฉยครับผมนะ2ทีไปแล้วนะส่วนใหญ่ก็จะตีทางคริทุบมา 3-4 ทียังนิ่งอยู่ครับผมโอ้โหไม่ติดเครื่องสุดท้ายใช่ไหมเนี่ยติดแค่ลดต้านเนาะหวังว่าจะไม่ตายนะครับเพราะว่าเรามองไม่เห็นนะสกิลมันทับกันโอเคเครื่องสุดท้ายมาแล้วตัวแรกนะครับผม
ตัวอื่นเหมือนจะยังไม่ตายอะไรเลยโอเคนะน่าจะยังรอดอยู่ปกตินะครับผมแต่ว่าก็สามารถเอาลงได้อยู่เหมือนกันแต่ว่าจำนวนครั้งอาจจะมากกว่าสายไวพริบหน่อยนั่นเองครับสักอีกเท่าตัวหนึ่งและมาปิดท้ายที่เจ้ามูลกับปะที่เป็นตัวดาเมจทางคริที่เก่งที่สุดในปัจจุบันนี้นะครับผมใส่ทั้งเกียร์อันใหม่ครับอาวุธที่มีทั้งเพิ่มแรงคริติคอลนะครับผมแล้วก็เพิ่มพลังโจมตี N% อีกนะแถมยังเพิ่มอัตราการติดคริติคอลอีกนะครับผมแล้วก็มีทั้งอัปเกรดธาตุแล้วก็มีถังเก็บความเย็นที่เพิ่มเจาะทักษะแล้วก็มีออปชั่นสเปเชียลช่วยเพิ่มแรงโจมตีคริเข้าไปอีกกับปะใส่เต็มขนาดนี้คาฟกาจะยืนได้สักกี่น้ำกันเชียวมาสังเกตไปพร้อมกันครับผมนะไม่รู้เหมือนกันเพราะว่าไม่เคยเทสนะครับมาดูซิกับปะเคลี้ยงมาหลายแตงกวาพร้อมกันอยู่กันเลยไม่รู้ว่ากี่ครั้งนะครับแต่ว่าเหมือนจะไม่ใช่ดอกเดียวแต่นะครับน่าจะมากกว่า1ครั้งนั่นเองนะน่าจะมี 2-3 ทีขึ้นไปนะครับประมาณนั้นโนแต่ว่าเร็วกว่าการโดนสกิลดาเมจแน่นอนนะครับเพราะว่า2ที3ทีเท่านั้นเองนะโอ้โหแป๊บเดียวเท่านั้นครับผมเห็นผลเลยแต่ว่าเราเข้าประชิดเจ้ากับปะได้นะครับผมเพราะว่าเครื่องสุดท้ายตัวหน้าช่วยรับดาเมจให้และตัวหลังก็จะไม่โดนดาเมจสามารถวิ่งมาเติมทีมได้ทันเองครับจากนั้นมาลอง PP เป็นทีมบนลีกตำนานกันดีกว่านะครับผมก็ดูตั้งรับกันนิดนึงนะครับโอ้ก็มีชนะอยู่นั่นเองนะครับไหนดูซิบนนี้ตึงๆแน่นอนนะครับก็ฝั่งเราเป็นฝั่งขวาตั้งรับมีตัวใหม่อย่างคาฟกาเนาะส่วนฝั่งบุกไม่ได้ใช้นะครับแต่เป็นอาร์เนีย2ตัวโอ้โหแล้วเมื่อกี้กับปะทำเกมตอนเริ่มนะครับผมคริหายไปบางส่วนนะครับก็เลยทำให้ศัตรูใช้ไอเทมอย่างรวดเร็วนั่นเองครับผมพายุกลับมาแล้วยังไงดีเรากองกันหน้าบ้านเข้าเมตายืนไกด์ผมคาฟกาเบ่งพลังแล้วก็ต่อยหมัดขวาออกไปแล้วเป็นไงโอ้โหศัตรูโดนไปมูนวอล์กหลายตัวเลยแต่ว่าเราไม่เห็นในรีเพย์เหมือนจะบั๊กหรือเปล่าไม่แน่ใจเพราะว่ามันวิ่งอยู่กับที่แทนนะครับผมจริงๆมันคือมูนวอล์กนั่นเองนะครับโอ้โหก็โดนกันไปหลายตัวเลยนะครับผมจังหวะนี้แล้วก็ศัตรูเหมือนจะสร้างกลุ่มไม่ทันเริ่มโลกกดไอเทมมั่วแล้วนะครับผมฝั่งเรานี่คือมาเป็นกองทัพเพราะว่าเข้าเมตายิงไกลฝั่งบุกเล่นไม่ได้เลยนั่นเองนะครับผมสร้างกลุ่มกันไม่ได้ด้วยนะครับโดนกระเด็นกระดอนจากปั่นป่วนแล้วก็จินซีต่อยข้ามหลังมาโซจิดาเมจข้ามมาเหมือนกันโอ้โหหายหมดทีมแบบนี้ลำนำ2ตัวก็ไม่ช่วยแล้วครับเพราะว่าผลิตตัวออกมาไม่ทันนะผมคาฟกายืนค้ำเฮือกสุดท้ายไว้ให้กับปะก็ฆ่าไม่ลงครับผมมาเป็นกองทัพสำหรับการปล่อยตัว1วิในเดือนนี้ครับผมโอ้โหเร็วจัดเยอะโคตรและชนะกันไปมาดูกันต่ออีกสักตาละกันนะครับผมเปลี่ยนคนกันบ้างรอบนี้เกมบุกเขาใช้คาฟกาด้วยครับเหมือนเกมรับเราเลยนะน่าสนใจครับมาเจอกันตรงกลางโอ้โหแตงกวาคริบ้างโดนยอมูฟบ้างโดนกดดันมาถึงหน้าบ้านแบบนี้เกมบุกเขาไม่ยอมครับกดพายุรีเซ็ตพื้นที่กันใหม่ครับผมและการจะยัดหน้าป้อมกดแช่แข็งไปเลยครับและวิ่งมายัดทันหรือเปล่าถ้าไม่ทันโดนสวนด้วยเมตายืนไกลนะเวยและจะเหมือนจะใช่นะครับผมก็เตรียมตัวโดนสวนเลยครับผมกองหลังเขายืนเริ่มไม่อยู่ครับเริ่มหายฝั่งเราเริ่มกดดันออกมาจำนวนก็เยอะครับจำนวนไม่ลดลงเลยนั่นเองและยังไงต่อดีครับผมโอ้โหดาเมจลงกันแบบรัวๆกันโดดข้างกันมารัวๆพอสวรรค์ติดกันเติมครับสำหรับคาฟกานะครับผมแล้วก็ยืนแทงรับดาเมจกับป่าให้ฝั่งกองหลังเราไม่โดนทางคริแน่นอนและฝั่งกองหลังเขาก็ไม่โดนทางคริเหมือนกันเพราะว่ากระโดดข้ามมาเครื่องสุดท้ายรับดาเมจคริให้เหมือนกันครับผมต้องหวังพึ่งดาเมจสกิลจากพวกจินซีโซจิและตัวอื่นเท่านั้นแหละครับถึงจะล้วงกองหลังลงได้แต่เหมือนจะล้วงได้แบบสบายๆแม้แต่ยอยังมูฟโดนเลยนั่นเองนะแล้วก็พวกบังคับปั่นป่วนนี่ติดกันเต็มหัวเลยครับลำนำก็เอาเขาด้วยนะแถมกับปะตีเกือบแตกนะครับผมป้อมตัวเองนะโอ้โหเอาเรื่องจัดและยังไงดีจังหวะนี้กดดันมาถึงหน้าบ้านยอมแพ้ไปเลยนั่นเองมาดูอีกสักหนึ่งตาละกันรอบนี้ขอเป็นตาที่แพ้บ้างละกันนะครับผมเขาใช้ด้วงเกมบุกด้วยว่ะนะและก็อีกทีมเขามีคาฟกาเหมือนกันด้วยผมน่าสนใจมากสำหรับตานี้คาฟกาเวอร์ซัสคาฟกานะครับผมค่อนข้างเป็นที่นิยมแล้วครับบนลีกตำนานเพียงแค่2วันเท่านั้นก็เริ่มเห็นการใช้งานมากยิ่งขึ้นแล้วครับแล้วก็เขาค่อนข้างอดทนสูงมากนะรอให้ฝั่งบอดใช้ไอเทมพัดมาก่อนหมดเลยและเราค่อยใช้พายุสวนพร้อมกับน้ำแข็งเพื่อยัดหน้าป้อมการันตีปิดจบครับไม่เข้าเมตายืนไกลเองและแตงกวาดอกนี้หายไปครึ่งทีมครับผมคิดว่าน่าจะมาเติมทีมทันเพราะว่ากดอมตะเพื่อให้ทีมมาเติมทันนั่นเองนะครับผมและจะปิดลงไหวหรือเปล่ายังมีบางตัวครับกระโดดข้ามกลุ่มหลังมาเพื่อให้ยอรับดาเมจทางครีครับเพื่อจะรอสร้างกลุ่มแต่แบบนี้ไม่น่าพอแล้วครับผมนะครับกล้ายอมไม่น่าจะยืนคำให้
ไม่ได้เพราะป้อมแตกแล้วล่ะครับผมและไหนมาลองเล่นเองสักตาสิผมจะพอมีฝีมือไม่ได้เอาเจอซ่อนเร้นด้วยนะครับผมลองใช้ทีมนี้หน่อยไหมไม่มีการบินไม่รู้เจอตัวบินหรือเปล่านะลองตีดูแล้วกันเนาะเอาคาฟกาไปลองเล่นกันนิดนึงครับบอกได้เลยว่าลีกตำนานนี่ดูยากมากครับสำหรับการใช้คาฟกาเพราะว่ามันมีทั้งป่วนนู่นป่วนนี่นั่นนะครับผมตำแหน่งมันเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาตลอดเลยนะครับดูไม่รู้เรื่องจริงๆนะดูลำบากมากนะครับผมไม่เหมือนลีกข้างล่างเนาะเพราะว่าเขาปล่อยตัวช้าพวกสกิลอะไรมันก็จะลดน้อยลงนะครับอันนี้ปล่อยตัวเร็วสกิลคือภาพเต็มไปหมดเลยดูกันไม่หวัดไม่ไหวนะครับเอาพายุออกไปก่อนโอ้ศัตรูมีตัวการบินเพิ่มบัฟคริหมู่ด้วยนะครับโอเคน่าจะไหวอยู่ครับเติมทีมทันไหมแช่ไปก่อนเลยครับผมเล่นสเต็ปยัดป้อมบ้างนะครับเพราะว่าบนนี้ถ้าเน้นเอาเร็วก็ต้องเล่นสเต็ปนี้แหละแล้วก็โดนมูนวอล์กรัวๆเมื่อสักครู่นี้เห็นติดหัวเนาะแต่ว่าตายไปก่อนนะครับไม่ทันมูนวอล์กโอเคกดอมตะกันไปครับหวังว่าจะเอาลงนะคงไม่โดนสวนด้วยเมตายืนไกลนะคิดว่าอย่างนั้นนะครับตัวป่วนเขาปล่อยมาค่อนข้างที่จะเยอะโอ้โหเขายังเหลืออมตะอยู่ว่ะจะปิดดาเมจลงไหมวะเนี่ยแบบนี้นะครับโอเคติดสตันจากเอนจินอยู่ครับทำได้ดีมากครับผมแล้วยังไงคาฟกาอยู่กันเต็มเลยอ้าวป้อมแตกโอโดนกับปะลำนำตีเป้าตัวเองเหมือนเมื่อสักครู่นี้เลยบทสรุปการใช้งานเจ้าคาฟกาในร่างที่สุดของเขานะครับก็ต้องยอมรับตามตรงเลยว่ามันถึกจริงๆครับผมโดนเจาะทักษะก็ยังสามารถยืนรับดาเมจได้มากกว่าหนึ่งทีแถมหลบค่อนข้างที่จะเก่งมากๆด้วยนั่นเองนะครับผมสกิลสะพึงกลัวก็ทำหน้าที่ปั่นป่วนศัตรูได้เป็นอย่างดีเพิ่มอีกหนึ่งอย่างนั่นเองเนาะมันไม่เหมือนกับสกิลมูฟนะเพราะว่ามูฟเนี่ยมันยังสามารถวิ่งกลับมาเติมทีมได้เร็วทันใจแต่ว่าถ้าเป็นสะพึงกลัวเนี่ยนะต้องรอศัตรูถอยหลังไปแล้วก็วิ่งกลับมาเติมทีมหลายจังหวะนั่นเองนะครับผมแถมมันยังสามารถติดเครื่องสุดท้ายได้ 100% ด้วยครับทำให้แตงกวาไม่สามารถข้ามหลังมาตีแผงหลังเราตายได้อย่างง่ายๆนั่นเองนะครับผมแถมยังไม่กลัวหยุด5วิอีกต่างหากนั่นเองแล้วแต่ว่าข้อเสียก็คือจะเห็นได้ชัดว่าเมื่อกี้นี้โดนสถานะง่ายหลายตาเลยนั่นเองนะครับผมก็แลกๆกันไปเนาะจังหวะนั้นยอก็น่าจะทำเกมให้เพราะว่าเราจะเอามาใช้คู่กันนั่นเองเนาะและสำหรับพรสวรรค์เราเห็นประโยชน์เยอะมากเมื่อสักครู่นี้ก็คือโดนรวบโดนมูฟไปข้างหลังหรือว่าโดนโสมเนี่ยส่งกระโดดข้ามกลุ่มหน้าไปมันติดพรสวรรค์วิ่งเร็วไปเติมเข้าตำแหน่งได้ทันทีทันใดด้วยนั่นเองครับแถมมีจังหวะที่มันไม่โดนสกิลดาเมจได้ทั้งสิ้น1วิด้วยนะครับผมถือว่าเป็นประโยชน์มากๆเลยนั่นเองจึงแนะนำว่าควรจะต้องปลดพรสวรรค์อย่างน้อย1ขั้นนั่นเองนะครับผมแต่ถามว่าบังคับไหมก็ไม่ได้บังคับขนาดนั้นเนาะมีจะดีกว่าไม่มีอาจจะประสิทธิภาพลดลงไปได้นั่นเองและเมื่อ2ทีมตำนานบางทีมนะครับจะเห็นได้ว่าคาฟกาเอามาลงสนามเรียบร้อยปั้นแม็กแล้วด้วยนะครับผมก็ใช้กันถึง40กว่าทีมกันแล้วนะครับเพียงแค่วันที่2เท่านั้นเนาะใช่แล้วใครที่ยังไม่มีคาฟกานะครับแนะนำว่าเดือนนี้ควรจะต้องเปิดตามล่าหามันเก็บเอาไว้อย่างน้อย1ตัวนั่นเองเนาะเพราะว่าเป็นเรนเจอร์ระดับ must have เหมือนกับเจ้ายอเลยครับใกล้เคียงกันสำหรับการใช้งานและถ้าใครถามว่าควรจะต้องปั้นมัน9ดาวแม็กเลยหรือเปล่าก็บอกนะที่นี้เลยว่าอยากจะปั้นได้เลยครับคุ้มค่ากบ9ดาวอย่างแน่นอนครับผมเพราะว่าค่อนข้างเก่งมากพอสมควรเลยเนาะแต่ว่าหลักๆเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับแต่ละทีมนะครับว่ามีที่ว่างหรือเปล่าต้องการตัวชนรูปแบบนี้เพิ่มเติมอีกไหมนะครับผมก็มาจัดกันได้เลยนั่นเองและก่อนจะลาไปอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้ช่องแมคโครนอยกันด้วยนั่นเองเนาะสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ครับผมลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย